มีทั้งความขี้เกียจมันมีทั้งความต่างๆมีข้ออ้างทุกสิ่งอย่างนอนน้อยมากเมื่อคืนไม่ได้นอนงานเยอะนู่นนี่นั่นมันคือคำข้ออ้างทั้งนั้นอ่ะมันก็เครียดคือมันเหมือนกับทำไมวะมันทำกันบ้านน้อยหรือว่าอะไรวะมันรู้ว่าตัวเองแย่ที่สุดแล้วทำไมมันถึงยังพัฒนาได้ช้าก็ไม่มากพอที่จะเมื่อเวลาถึงวันสอบปุ๊บมันยังไม่ดีอ่ะคือคุณเป็นนักแสดงเฟลนะผมซ้อมแพทเทิร์นอย่างเดียวยังไม่รวมเต้นเนี่ยเป็นชั่วโมงให้เขาเปลี่ยนอยู่นั่นแหละถ้าเขาชนผมจะบอกว่าให้เอาใหม่ทั้งหมดจะไม่มีการปราณีใดๆก็แล้วแต่เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวันนี้เด็กๆบางคนมันไม่ค่อยฉายแสงทำไมบางทีมันปกติมันทำได้ดีกว่านี้ทำไมวันนี้มันดูมันทำไม่ค่อยดีเลยวะอะไรเงี้ยเขาจะได้นักแสดงที่เขาต้องการจริงๆเหรอเพราะว่ามันเหมือนกับว่าวันนั้นทั้งวันอ่ะส่วนใหญ่ทำได้ไม่ค่อยดีไม่มีอะไรจะดีกว่านี้เวลาที่แสนพิเศษให้โลกทั้งไม่มีแค่เรา just come with me จะทำให้เธอได้ลืมทุกอย่างแค่จดจำหน้าที่ I just want you I just need you I just want you I just love youจุดเริ่มต้นจริงๆมันเกิดจากแพชชั่นและความคิดก่อนว่าเหมือนเด็กๆเลยครับทำไมเขาทำได้เราทำไม่ได้วะทำไมประเทศนั้นเขาทำได้ประเทศเราทำไม่ได้สุดท้ายคือเรารู้สึกว่าควอลิตี้เท่านั้นมีโปรเจกต์ที่ดีพอที่เอาชนะใจศิลปินที่เขารู้สึกว่าเขาจะยอมเหนื่อยกับเราได้มันจะต้องมีคุณภาพที่มากพอที่ทำให้แฟนคลับหรือแฟนๆที่เขาฟังเพลงยอมรับในควอลิตี้ตรงนี้ได้และสามารถทำชิ้นงานได้ทั้งการร้องการเต้นการแสดงได้อย่างมีคุณภาพจริงๆมันคือจุดเริ่มตรงนี้ครับที่มันเกิดเป็นโปรเจกต์นายไปนายขึ้นมาครับจริงๆมันเริ่มต้นจากการที่พี่รู้จักพี่วูดก่อนก็เลยถูกส่งต่อมาว่าให้มาร่วมโคทำงานกับโฟร์ล็อกในโปรเจกต์นั้นครับเหมือนพอattitudeเราตรงกันว่าพี่วูดอยากชวนน้องไปออดิชั่นเราไม่ติดเรื่องการจะส่งน้องไปออดิชั่นเราก็เลยเข้าร่วมโปรเจกต์นี้เลยครับที่ผ่านมาเวลานาดาวดูแลและพัฒนาศิลปินเราพยายามสอนน้องว่าไม่ว่าน้องจะเป็นเบอร์ไหนเป็นนักแสดงหรือเป็นศิลปินต้องพร้อมไปออดิชั่นช่วงแบบ 2-3 เดือนแรกก็มีความแบบกังวลอยู่ยังกังวลอยู่มองเห็นภาพอะไรในใจคิดว่าเขาต้องดีกว่าสแตนดาร์ดที่เคยผ่านมาในบอยแบนด์ในยุคที่เคยผ่านมาของในเมืองไทยแน่นอนคือคิดว่าเขาจะไปอีกโดยที่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะสุดที่ไหนเพราะว่ามันต้องเรียนรู้ไปด้วยกันจนถึงวันนั้นวันนี้คือคุณต้องร้องเพลงคุณต้องร้องเพลงได้ดีไม่ใช่แค่ร้องเพลงได้ถ้าเกิดคุณต้องเต้นคุณต้องเต้นได้ดีไม่ใช่แค่เต้นได้คุณต้องมีความรับผิดชอบ 100% กับทุกสิ่งที่คุณทำนี่คือศิลปินที่มีคุณภาพพอมันมีเป้าหมายแบบนั้นที่มันชัดมากๆปุ๊บอะมันเลยเกิดความกดดันมันเลยเกิดความตึงเครียดเลยเกิดน้ำตามันต้องไหลเพราะเหมือนว่าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ใช่สิ่งที่เขาทำเล่นๆเขาสึกแค่แบบเขามาซ้อมแต่เขาไม่ได้เอาใจใส่ลงไปในนั้นอะปรากฏการณ์เหล่านี้มันก็ไม่เกิดเรามีตารางซ้อมที่เยอะก็จริงแต่ถ้าเกิดเขาซ้อมแบบไม่จริงจังเขาก็ไม่เก่งอยู่ดีเขาก็พัฒนาตัวเองไม่ได้อยู่ดีถ้าเราอยู่คนนี้ไม่ใช่เนี่ยจะอยู่กันยังไงวะ 2-3 ปีเครียดตายหายเลยการทำงานแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องความสามารถอย่างเดียวมันคือทุกมิติในการทำงานมารยาทบุคลิกการวางตัวการพูดจาความขยันความรับผิดชอบทุกอย่างมีผลหมดเราอยากสร้างศิลปินที่มีคุณภาพมันคือ9คนที่ไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยจะทำให้เขามาทำในสิ่งเดียวกันแล้วไปในดิเรกชันเดียวกันเนี่ยมันจะค่อนข้างยากใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าที่จะปรับตัวตนปรับความเข้าใจปรับ attitude ให้เป็นดิเรกชันเดียวกันบางคนเป็นนักแสดงมาก่อนบางคนก็เป็นนักร้องมาก่อนแล้วอย่างบางคนที่เป็นนักกีฬามาก่อนก็จะไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลยหรือบางคนที่ไม่เคยเป็นดาราหรือเป็นนักแสดงหรือเป็นนักกีฬาอะไรพวกนี้มาก่อนก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยเขาก็จะไม่รู้ว่าควรจะต้องทำแค่ไหนถึงจะมากแค่ไหนถึงจะน้อยแค่ไหนถึงจะพอดีกับเพื่อนทำแล้วไม่แย่งซีนไม่ขโมยซีนไม่น้อยไปไม่ดูดรอปไปเบสิกของเด็กไม่เท่ากันแล้วก็หลายคนคือเต้นไม่ได้มาก่อนเลยอันนี้เป็นสิ่งที่มันท้าทายมากเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้คือเต้นไม่ได้มีหลายคนที่เต้นไม่ได้เลยแล้วเราช่วงแรกที่เราเห็นเรายังคิดว่าแบบเหมือนกระดูกผิดเบอร์
กัปตันเป็นคนที่อ่อนที่สุดตั้งแต่วันที่เข้ามาตอนแรก เป็นคนที่ทีมงานค่อนข้างหนักใจ กัปตันนี่เป็นคนหนึ่งที่เขาไม่เชื่อ ไม่เคยเชื่อเลย เพราะกัปตันเป็นคนที่มีเสียงที่แบบบางมากแล้วก็ไม่มีน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยตายแล้วแบบอ่อนไปหมดกล้ามเนื้อก็ไม่มีเต้นก็คอนโทรลอะไรไม่ได้เพราะกล้ามเนื้อมันยังไม่มีแล้วก็ยังไม่เข้าใจมิวสิกอะไรเงี้ยไอซ์เป็นเด็กที่ดูแบบว่าเหมือนแบบเป็นหุ่นยนต์น่ะแข็งๆแบบเดินมาก็ยังไงนะครับครูแบบว่าเหมือนนิ่งๆ ความที่เขามีอะไรบางอย่างที่เรามองเห็นว่าเขาจะต้องร้องเพลงได้ดีเนี่ยบางทีมันก็เป็นดาบสองคมทำให้เขารู้สึกว่าฉันทำอันนี้ก็ได้นี่ว่าแต่เขาไม่มั่นใจเลยนะเพราะเขาไม่เคยร้องเพลง เติร์ดเป็นคนที่พัฒนาการของเขามันช้า คุณมาทำสิ่งพวกนี้มันต้องมีความรับผิดชอบ ไม่ใช่แค่มาแล้วรู้สึกว่าสนุกแล้วมันก็จบแค่นั้นมันไม่ใช่ผมเคยพูดประโยคนึงกับเติร์ดไปในคลาส acting ถ้าเติร์ดคิดว่านี่คือโปรเจกต์ที่มาหาเพื่อนนะให้คิดใหม่ริวเป็นคนขี้เล่นบางครั้งเขาก็จะเล่นมากไปผมมาคอนเสิร์ตหลายทีจนบางครั้งเนี่ยสมาชิกในวงเขารู้สึกว่าเฮ้ยเล่นไปหรือเปล่าเพราะว่าในทางกลับกันก็จะมีคนในวงอีกหลายคนที่ตั้งใจมากเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณน่าจะตั้งใจมากกว่านี้นะเนี่ยเอาพูดตรงๆคือวันที่มาแคสเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้จากน้องคนนี้อย่างเดียวคือเป็นคนหน้าตาดีตอนนั้นไม่เห็นอะไรเลยคือรู้สึกแบบเหรอลุกได้คาแรคเตอร์เข้ากับเพื่อนๆอีก8คนได้แต่ในเวลาที่เพื่อนซ้อมไปขนาดแบบเกือบปีแล้วอะแล้วคนยังมาเสียบกลางทางแล้วณวันนั้นความสามารถเท่านี้มันจะไปทันได้ไงอะซึ่งไม่มีทางทำได้อะเจเลอร์เป็นคนที่มีคาแรคเตอร์ที่ดีแต่ผมเคยพูดเจเลอร์ไปว่าเจเลอร์แบบถ้ามึงทำเท่านี้แป๊บนึงอะก็เบื่อแล้วนะคุณต้องเก่งกว่านี้ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะมันคือคอมเมนต์เดิมที่แบบดีขึ้นนะแต่ไม่รู้สึกอะเจเลอร์เนี่ยเราเจอเขาวันแรกนั่นน่ะเขาก็จะไม่มีความมั่นใจเลยกับเสียงของเขาก็จะมีเสียงที่แบบแคร็กตลอดเขาจะร้องจากเสียงต่ำขึ้นไปหาเสียงตรงกลางๆเขาจะปลิ้นแล้วเขาจะไม่มีความมั่นใจเลยจริงๆหลายๆคนครูหลายๆคนพี่หลายๆคนชอบแจ็คกี้แต่รู้สึกว่ามันไม่เด็กไปเหรอวะมันพร้อมแล้วเหรอวะโปรเจกต์นี้ดูพี่บูธเขาแบบคาดหวังไปไกลมากหรือแจ็คกี้ดีแต่ยังไม่พร้อมวันที่เข้าไปในกองวันแรกพี่ยังนอยอยู่เลยมันจะมีความแบบพูดโมโนโทนเล่นแล้วดูไม่ธรรมชาติเดินก็ยังเดินแข็งๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยถ่ายแบบตั้งแต่บ่ายจนค่ำจนเย็นจนกระทั่งมืดต้องจัดแสงเดย์ขึ้นมาอย่างเงี้ยแจ็คกี้โดนพี่ด่าเยอะมากเจมส์ที่เราเจอเขาตั้งแต่ตอนนานมาเป็นเด็กที่มีกล้ามเนื้อที่ปรับค่อนข้างยากมากๆคนหนึ่งเป็นเด็กที่มีเสียงที่ค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่ร้องเพลงมันไม่ได้เหมือนพูดเพราะนั้นเสียงเขาจะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยร้องเพลงยากมากเสียงเป็นหมุนเป็ดเลยมันไม่ได้เลยเว้ยไอคนนี้เมื่อก่อนนี้คือร้องให้เบอร์ 1เลยผมตั้งใจเลยนะพี่ผมไม่รู้ว่าแบบผมทำยังไงผมก็เรียนหนักมากแบบเขาจะพูดไปเรื่อยผมก็นั่งฟังไปประมาณ10-15 ทีน้ำตาก็ไหลอะไรแบบอ่ะโอเคร้องพอยังไปซ้อมต่อรู้ว่าเครียดรู้ว่ากดดันแต่แบบทำไงได้อะคือสำหรับต่อเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นแบบนักแสดงเขาก็มีชื่อเสียงแต่สำหรับในโปรเจกต์เนี้ยพี่ต่อคือศูนย์เขาเริ่มต้นใหม่เท่ากันกับทุกคนในพาร์ทแรกของการฝึกซ้อมไม่ว่าจะเรื่องของการร้องการเต้นพี่ต่อก็ไม่ใช่ศิลปินหรือว่าแบบเคยเรียนอะไรมาก่อนดังนั้นเขาก็เริ่มใหม่เท่ากันกับทุกคนเขาเก่งเรื่องการแสดงเขามีทักษะทุกอย่างเยอะมากแต่ว่าพอเป็นเรื่องเต้นเนี่ยถึงขนาดเคยมาบ่นผมว่าครูไก่ผมไม่เอาละผมไม่เต้นละไม่ไหวผมเต้นไม่ได้ผมเต้นทำคนอื่นไม่ทันต่อท่าพร้อมกันซ้อมพร้อมกันแต่คือเขาแบบไม่เอาอย่างเดียวผมเป็นคนที่ผมตั้งใจอะไรแล้วผมทำได้มาตลอดทำไมครั้งนี้ผมตั้งใจแล้วผมทำไม่ได้เรากลัวล้มจนถึงขั้นว่าเราต้องหาคนจับเราเลยต้องไปคุยกับครูเพื่อให้เขาจับเราไว้ว่าครูจับผมไว้ก่อนนะแบบผมล้มไม่ได้ผมไม่อยากล้ม9 คนนี้ในตอนแรกคือมันเหมือนกับว่าเขามองเป็นอาร์ติสต์พอมองเป็นอาร์ติสต์มันเหมือนว่าทุกคนต้องมีคาแรคเตอร์โดดเด่นทุกคนเลยต้องดีเฉพาะตัวในบรรดาเด็ก9 คนที่มาถึงตอนนี้ที่เหลืออยู่ตอนนี้ถ้าถามพี่ย้อนกลับไปวันแรกกับเช่มองไม่เห็นตัวตนหรือคาแรคเตอร์ชัดเจนที่สุดก็เลยถ้าถามว่าตอนนั้นเลือกเช่ไหมไม่ได้เลือกเช่
ในทั้ง9คนเนี่ยเสน่ห์ของแต่ละคนต่างกันหมดเลยโจทย์ของผมคือผมต้องทำยังไงก็ได้ให้แต่ละคาแรคเตอร์ทั้ง9คนเนี่ยโดดเด่นออกมาโดยที่ต้องไม่ก๊อปปี้กันเขาต้องเป็นตัวเองแล้วก็ต้องไม่ก๊อปปี้ไอดอลของแต่ละคนที่เขามีผมซ้อมแพทเทิร์นอย่างเดียวยังไม่รวมเต้นเนี่ยเป็นชั่วโมงให้เขาเปลี่ยนอยู่นั่นแหละถ้าเขาชนผมจะบอกว่าให้เอาใหม่ทั้งหมดจะไม่มีการปราณีใดๆก็แล้วแต่เพราะว่าการที่ภาพออกไปคนจะต้องเห็นสิ่งที่เราตั้งใจเต็มร้อยอันไหนที่เขาว่าดีแล้วผมจะบอกได้ว่าได้ดีกว่านี้อันไหนที่เขาบอกว่าเป๊ะแล้วผมบอกว่ายังไม่พอเราจะทำยังไงให้ผู้ชายหลายๆคนมารวมกันแล้วให้ไม่รู้สึกว่ามันเหมือนในยุคก่อนแต่มันเป็นในยุคของเราเนี่ยความเป็นกรุ๊ปอะมันมีอะไรบางอย่างที่เราต้องจูนเพื่อกรุ๊ปอะน้องทุกคนในนายบายนายจะต้องสละความอยากเป็นอะไรบางอย่างที่มันเฉพาะตัวของเราอะเพื่อกรุ๊ปพี่ต่อนี่โอ้โหเขาแค่ไม่เคยลองทำอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยทำแล้วเขารู้สึกว่ามันไม่ถนัดเพราะคนตัวสูงเนี่ยแขนขายาวเวลาเต้นเขาจะรู้สึกว่าเก้งก้างแล้วเขาจะรู้สึกว่ามันเต้นยังไงก็ไม่สวยมันยากมันดูเก้งก้างแขนขายาวอะไรเงี้ยเวลาจะขยับอะไรอย่างเงี้ยมันต้องขยับให้ชัดกว่าคนที่สั้นเราก็คุยกับเขาบอกว่าทำไปก่อนดีไม่ดีทำไปก่อนทำไปเรื่อยๆแล้วพอเราทำไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันบางอย่างมันจะเริ่มมาพอเปลี่ยน attitude คุยกับเขาแล้วปรับเขาแล้วก็จนถึงวันนี้ก็คือเขาเป็นคนที่มีตัวตนในเรื่องเพอร์ฟอร์มค่อนข้างชัดตอนที่ถ้าเต้นเพลง Night Life นะครับเขาเป็นคนแรกที่เต้นแล้วสวยที่สุดข้อเสียของกัปตันมีนิดหน่อยในเรื่องเต้นบ้างเพราะเขาเต้นไม่ค่อยมีแรงเพราะว่าเขาเป็นคนแบบ หุ่นผอมๆนิดหน่อยพอเวลาเต้นแล้วมันจะไม่ค่อยมีกำลังก็พยายามจี้เขาเรื่องนี้เขาก็ดีขึ้นเยอะพอดึงขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยผมสัมผัสได้อย่างหนึ่งคือเขามีความเป็นตัวตนที่ชัดขึ้นสบายขึ้นมั่นใจขึ้นในแบบที่ตัวเขาเป็นแล้วเขาก็ชอบความที่เป็นตัวเขาเองมากขึ้นครับคือเรารู้สึกว่าโหน้องแม่งเอาจริงว่ะมันไม่ได้แบบรู้สึกเฟลหรืออะไรเลยเพราะชอบในความพยายามที่จะทะลุของเขาเราไม่คิดเลยว่าเขานะมีจิตใจของนักสู้มากขนาดนั้นเขาสู้สุดฤทธิ์อ่ะเขาสู้ตายอ่ะริวจะยากครับเป็นคนพูดน้อยขี้เกรงใจเขินกว่าจะเปลี่ยนเขาเป็นอีกคนนึงได้เนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรพอหลังจากทุกคนได้เทสเสร็จเขาจะให้มานั่งรวมกันแล้วก็ให้มาคอมเมนต์แต่ละคนความสามารถเป็นยังไงบ้างก็อย่างริวก็ไม่ดีที่สุดเลยเราไม่ได้เก็บไปเป็นคำด่าที่เขาพูดแต่เราเก็บไปเป็นแบบแรงผลักดันของตัวเองมากกว่าเวลาริวเข้ามาเนี่ยจะเป็นน้องใหม่ซึ่งเข้ามาในช่วงระยะหลังมันจะทำให้คนที่เขาอยู่แล้วเนี่ยยอมรับยากนิดนึงรู้สึกแบบบางทีมันทำอะไรมันก็กลัวไปหมดเลยเรายังมีความกลัวบางๆอยู่เหมือนเราคิดว่าความสามารถที่เรามีมันยังไม่พอเต้นกับเพลงมันไม่ใช่คือความสนุกครับพี่แต่มันคือความแบบความตั้งใจดีกว่ามันคือความที่เราต้องทำให้มันได้ก็คือเขาจะต้องพัฒนาทุกอย่างขึ้นเร็วมากตรงเนี้ยผมก็ต้องมามีคุยปรับ attitude ต้องให้การบ้านเขาทำเพิ่มหลายอย่างพอสมควรครับกว่าที่เขาจะทำแล้วเพื่อนๆในกลุ่มยอมรับแล้วก็เข้าใจริวเนี่ยก็พิสูจน์ให้เห็นในการทำงานข้อดีของริวอย่างหนึ่งเลยนะคือแบบข้างในมันเลยที่แบบเป็นคนไม่ตั้งคำถามอะไรอยากทำชอบแล้วก็ทำไปคำนี้สำหรับริวคือทำไปด้วยความตั้งใจมันเลยนำพาเขามาถึงวันนี้เราเห็นเลยว่าเขามีความสุขกับจุดที่เขายืนอยู่ริวมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำแล้วรู้สึกมั่นใจในตัวเองแล้วคนเป็นนักกีฬาเขารู้อะไรเงี้ยเขาจะมีแบบความอึดความสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกว่าคนยิ้มตลอดเวลาไม่ว่าเขาเจออะไรต่อให้เขาร้องไห้เขาก็ยังยิ้มเติร์ดเป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้วมีทักษะเรื่องเต้นที่ดีข้อเสียของเขาจริงๆแล้วคือเขามีความตั้งใจมากไปจนบางครั้งทำให้เสน่ห์เขามันไม่ออกมาผมบอกว่าบางจริงแล้วบางครั้งความตั้งใจมันดูแล้วมันเครียดนะมันดูแล้วตัวตนไม่ออกก็ให้เขาเป็นคนที่สบายๆมากขึ้นพอสบายๆมากขึ้นก็ตัวตนเขาก็ออกมากขึ้นครับเติร์ดเอาคาแรคเตอร์ตัวเองออกมาที่ต่างจากคนอื่นที่ทุกคนจะต้องแบบคูลเท่อย่างเงี้ยแต่เติร์ดคือแบบอารมณ์ดีในร้องในซีนตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
เติร์ดแม่งแบบว่าตอบโจทย์หรือมันสอบผ่านแล้วเนี่ยมันหาตัวเองเจออะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเติร์ดก็เป็นเติร์ดในวันนี้ที่คาแรคเตอร์ไม่ต้องเหมือนเพื่อนทุกๆคนเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรักศิลปินคือมันเป็นพาร์ทหนึ่งที่ผมได้เป็นตัวเองเราก็ต้องเอาพาร์ทนั้นออกมาให้ได้ไม่ว่าแบบมันจะดึงยากขนาดไหนก็ตามไอซ์เป็นคนที่คุณรุ่นได้ยินวันแรกเลยเนี่ยเช็คในเรื่องของเชิงเทคนิคปุ๊บรู้เลยทันทีว่าไอเนี่ยร้องดีเสียงมันมีอะไรบางอย่างที่มันนั่นถึงแม้ว่าจะไม่ถูกต้องในเชิงเทคนิคมันแรกเลยเราไม่เคยร้องเพลงเลยครูนู่นนี่นั่นก็บอกไม่เป็นไรเลยไม่เคยร้องก็ร้องซะไม่เป็นไรเขาขยันฝึกเขาขยันในการทำแบบฝึกหัดแบบฝึกเสียงและกับการร้องเพลงเขาฟังเพลงดีก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มันมามืดมากกว่ามันมาแบบมีเสน่ห์แล้วโดดเด่นมากและเขามีเซนส์ของความเป็นนักดนตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะได้ยินอะไรที่ละเอียดแต่ว่ารู้สึกว่าร้องเพลงอะช่วงนี้สนุกมากแบบชอบมากงานร้องเพลง And it's killing me to say I'm fine มันเป็นความรู้สึกที่แบบเราเคยทำได้ดีกว่านี้แต่พอมาเรื่องนี้เราไม่ได้อะได้โอเคแต่มันไม่ได้ดีครับคือเราพยายามแล้วนะพี่มันมีอะไรบางอย่างที่ผมยังไม่เบรกมันออกอะไรเงี้ยเสียงเขาเป็นคนที่มี texture อะไรบางอย่างที่มันดูน่าสนใจมีเอกลักษณ์ที่ทำให้เราจดจำได้เราก็จะสั่งให้เขารู้สึกว่าเขาชื่นชมตัวเขาให้ได้ก่อนทัศนคติอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆผมชอบแรปมากครับผมเริ่มฟังเพลงฮิปฮอปตั้งแต่ประมาณ9 ปี 10 ปีที่แล้วครับเขามีเสน่ห์ในเรื่องของวิธีการแรปซึ่งมีอะไรหลายๆอย่างซึ่งรู้ว่ามันเป็นอะไรที่ทันสมัยแล้วก็กรูฟที่ค่อนข้างดีเจมส์ที่เราเจอเขาตั้งแต่ตอนก่อนที่จะเข้ามานายไปไหนเขาขยันเขาเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นเขาไม่กลัวข้อดีของเจมส์อีกอย่างนึงก็คือเขาฟังเพลงมากเราก็ไม่รู้ว่าเราสามารถร้องเพลงอะไรได้ดีแต่ว่าเราก็เลือกจากศิลปินที่เราชอบก่อนเราเป็นคนที่เสพเพลงแล้วเราชอบศิลปินอยู่เยอะแล้วก็เลยเลือกเพลงจากศิลปินที่ชอบ Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. ฟังในช่วงเสียงที่ตัวเองสามารถรับได้ก็คือเขาฉลาดที่จะเลือกอะไรที่ลงตัวกับเสียงของเขาต่อให้คุณเก่งเทคนิคอย่างไรคนฟังไม่ได้อยากมานั่งฟังคุณโชว์เทคนิคเขาอยากจะฟังคุณร้องเพลงหลุดสิ่งนี้จากพี่หมายถึงเดินเข้ามาพี่ไม่มองมันอ่ะมันดูเป็นเด็กจริงจังดูเป็นเด็กเอาจริงดูเป็นเด็กแบบทำการบ้านซึ่งมันมีความก้ำกึ่งว่าจะไม่มีเสน่ห์สูงมากเพราะว่าเด็กเนิร์ดเด็กตั้งใจจะจัดวางตัวเองสูง acting ยากไม่น่าจะเข้ากับเราได้แต่พอเช่ไม่เป็นงานไอเช่อะเป็นเด็กแบบเนิร์ดอะแต่ดันเป็นธรรมชาติซึ่งไม่ค่อยปกติแล้วมันเลยกลายเป็นเสน่ห์ของปอเช่พอได้ไปเรียน acting จริงๆก็รู้ว่ามันเป็นทางใหม่ที่สนุกมันเป็นศิลปะที่เราสามารถมา blend in กับการเป็นศิลปินอะไรอย่างนี้ได้เพราะว่าเวลาเราเป็นธรรมชาติใน acting อะมันทำให้เสน่ห์เราออกมาเอาธรรมชาติในการ acting มาใส่กับความเป็นศิลปินอะมันจะช่วยเอาเสน่ห์เราออกมาหรือเปล่าทำไมมันมีเสน่ห์ขึ้นเรื่อยๆก็ไม่รู้อะมันจะเป็นเด็กที่แบบทุกคนเอ็นดูมาในกองอะคือเช่มันรีแลกซ์ไม่เคยรู้สึกว่าเวลาอยู่ในกองแล้วมันเก่งเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าจริงๆคนที่ทำการแสดงแล้วรีแลกซ์ที่สุดในบรรดาเด็ก9 คนคือปอเช่นะสิ่งที่นอยอยู่ตลอดเวลาว่ากลัวน้องมันรู้สึกว่าบทมันไม่เท่าเทียมกันพี่ก็เดินมาบอกมันตลอดเวลาบทไม่มีทางเท่าเทียมกันเป็นไปไม่ได้มันเท่ากันไม่ได้แค่ละครเรื่องนึงอ่ะให้บทมันเท่ากันอ่ะมันก็เป็นไปไม่ได้ละความสามารถหรือตัวตนน้องแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันดังนั้นพี่จะพยายามหาสิ่งที่มันเหมาะสมกับน้องลงไปให้ทีนี้ไอ้แจ็คกี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์เยอะหรือมันก็ยังไม่ได้เก่งมากนะแต่ที่มันได้บทยากนั้นน่ะแจ็คกี้เป็นตัวละครตัวเดียวที่เป็นเด็กม.ปลายในเรื่องมันเป็นช่วงฮอร์โมนพุ่งพลาดหรือจะให้มันตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดคิดสั้นๆคิดไม่ดีพอมันเป็นตัวละครที่เหมือนคิดอะไรแล้วสนุกได้ง่ายอ่ะพูดกับแจ็คกี้ตลอดเวลาแจ็คกี้บทมึงยากมากมึงช่วยตั้งใจนิดนึงนะเวิร์กช็อปพี่บอกว่าอะไรเขาเดี๋ยวนะขอกลับเองขอกลับบ้านไม่ใช่พี่บอกว่าอะไรว่าเขาบอกให้ชี้ไปรถอ๋อใช่ให้มองรถผมไม่ได้มองทำไมมึงให้กูให้มึง3 ครั้งมึงไม่มองทั้ง3 ครั้งเลยเรารู้สึกว่ามันไม่ยากพอเราไปทำจริงๆแล้วมันยากมากมันเล่นไม่ได้มันเล่นแข็งแล้วก็เล่นไม่ซิงมันเปลี่ยนแค่กริกเดียวอะนิดเดียวมันก็ยากแล้วไหนจะทั้งเรื่องบล็อกกิ้งไดอะล็อก
มันจะต้องให้พูดให้ตรงแสงอีกทุกอย่าง แต่กลายไปว่าไอ้ความยากในวันนั้นไอ้แจ็คกี้อะเล่นอะไรก็ดูทะลุไปหมดเลยทะลุกรอบบางอย่าง เราคิดว่าเราจะทำไม่ได้แล้วอะสุดท้ายมันก็ทำได้ เราก็เลยชอบตรงนี้แหละว่ามันท้อนะเว้ยแต่ว่าพอมันทำได้จริงๆมันก็ทำได้ พี่ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ขนาดนั้นแล้วเขาทำได้อะพี่ว่าแจ็คกี้เป็นนักแสดงที่ดีได้ มันคือบททดสอบสุดท้ายกับสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดทุ่มเทวันนี้มันเป็นวันสุดท้ายที่ได้เห็นว่าบทเรียนภาคที่ 1ของคุณ คือมันแบบสำเร็จไปขนาดไหนทั้งคำติคำชมมันคือสิ่งที่เราเอามาปรับปรุงจริงๆทุกอย่างหลังจากที่ผลงานออกมาปุ๊บดีใจแทนพวกเขาภูมิใจทำไมถึงน้ำตาไหลทำไมถึงภูมิใจนั่นคือนี่แหละคนไทยทำได้ไงวันหนึ่งถ้าเกิดเราตั้งใจทำงานเราเหนื่อยก็จริงเราลำบากก็จริงแต่วันนี้เราก็มาพักพารากอนได้เราเจอได้เห็นแฟนๆสุดลูกหูลูกตาแบบนั้นก็ดีใจครับพูดจริงก็คือดีใจอยากให้เห็นภาพอย่างนี้ไปเรื่อยๆต้องบอกว่าเกินที่คาดไว้แล้วมันก็ตอบโจทย์คำถามในใจได้ว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆมันไปต่อได้จริงๆตอนแรกคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จประมาณนี้แต่ว่ามันไปแล้วไวมากในจุดสตาร์ทเนี่ยค่ะด้วยคอนเทนต์ที่มันถูกร้อยต่อไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เองคอนเทนต์มิวสิกหรือว่ารายการทุกอันได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆก็ไม่คิดไม่ฝันว่าทีมแต่งเพลงจะทำให้เขาไปถึงขนาดนั้นเด็กทั้ง9คนเนี่ยนะเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกได้ว่าทั้งหมดเป็นร้อยๆชีวิตที่ทุ่มเททุกสิ่งอย่างให้กับนายใบนายเนี่ยเขาทุ่มทั้งชีวิตทุ่มทุกสิ่งทุกอย่างอยากเห็นนายใบนายก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นสากลที่ชนกับต่างชาติได้9คนนี้มันชนใครก็ได้กลุ่มนายใบนายสำหรับผมเหมือนเป็นปรากฏการณ์บางอย่างที่มันเพอร์เฟกต์ในความเป็นนายใบนายพอเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมันเหมือนกับเขาเกิดมาเพื่อกันและกันเขาเกิดมาเพื่อพร้อมจะแชร์สิ่งหนึ่งที่มีอยู่น้อยนิดแต่แชร์ให้ได้เท่ากันทุกคนมันเป็นพลังงานที่ดีมากเขาไม่ได้แค่ทำตามที่เราบอกอย่างเดียวแต่เขาเนี่ยทำกันบ้านเพราะเขารู้ว่าเขายังเก่งไม่พอยังดีไม่พออันนี้คือสปิริตที่ดีของเด็กกลุ่มนี้ค่ะหลายๆคนคงไม่คิดว่าเขาจะทำได้จงคิดว่าวันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะได้เพอร์ฟอร์มทำวันนี้ออกมาให้ดีที่สุดสำหรับเจคือเขาเป็นอินสปิเรชันพี่กับพี่วุฒิมีความกังวลสูงมากเลยว่าวุฒิมึงจอง Impact ไว้แล้วเนี่ย Impact เต็มไหมเนี่ยมีวันหนึ่งที่พี่เริ่มรู้สึกว่ามาแล้วคนเรียนเฟสที่ออกมาแล้วมีการรวมพลกันอะแล้วพี่เห็นแฟนคลับโอ้โหพี่ว่าวันนั้นแหละพี่มีความรู้สึกว่าเต็มเซอร์ไพรส์มากๆคือจริงๆเด็กๆ9คนมาทำได้ดีมากเลยคือมันเรียนรู้เร็วอะกับการมาอยู่ตรงเนี้ยกับการเพอร์ฟอร์มบนเวทีกับการร้องเพลงหรือกับการบริหารเสน่ห์ตัวเองกับกล้องต่างๆมันเก่งกว่าที่พี่คิดเยอะมากเลยนะไอ้9คนนี้แล้วจริงๆเก่งทุกคนบริหารเสน่ห์กันได้ระดับนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์ไม่คิดว่าพวกนี้มาทางสายไอดอลได้จุดเด่นและแข็งแรงมากๆของเด็ก9คนนี้คือเขารักกันว่ะเขาไม่ได้เฟกกับเรานายใบนายมันมีความจริงความรู้สึกเขาจริงเขารักกันจริงเวลาเขาบอกว่าเขารักแฟนคลับเราก็รู้สึกว่ามันจริงน้องก็ทุ่มเทจริงๆทุ่มเทกับโปรเจกต์ตรงนี้มากๆมันเลยให้ความรู้สึกแบบว่าเราในส่วนที่เป็นแฟนคลับเราก็จะทุ่มเทในส่วนของเราเหมือนกันเขารักกันเลยทำให้เราอะรักเขาเชื่อว่าทำได้รักนะ
เหมือนแฟนคลับเริ่มเบียดกันแล้วก็แบบเริ่มถดถอยอะไรเงี้ยกลุ่มแฟนคลับที่แบบเคยอยู่มาก่อนนั้นเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยไปเบียดเด็กไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ผมเห็นหมดนะ คนที่หายไป คนที่อยู่กับเรามาอยู่ดีแบบพูดง่ายๆคือยังไม่ทันทำอะไรผิดเลยแต่ทำไมเราทำให้คนคนหนึ่งถอดใจกับเราอะหรือเขาไม่ได้รักสิ่งที่เราเป็นวะเจ็บนะเว้ยเอาจริงมากกว่าใครที่เคยพบเจอ Hey เธอมาคนเดียวหรือเปล่า Hey เธอก็มองมาใช่หรือเปล่า No ไม่เอาอย่างเอาเลย Under the light over the night ผู้คนมากมายในปาร์ตี้แต่เหมือนว่าฉันเองกลับมองไม่เห็นใครยังมีแต่ you and me กับสายตาของเธอพาฉันให้เพ้อไปให้หลงอยู่ในภวังค์นี้Baby, what you do to me? Baby, what you do to me? I just wanna get close to you แม้ว่าฉันจะคุมใจไม่อยู่ Ooh, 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 ooh Never found someone like you I just wanna get close to you คิดว่าเธอก็คิดเหมือนฉันอยู่ Just wanna ooh,